มค่ะสวัสดีค่ะน้องแบมค่ะเป็นยังไงวันนี้มาถ่ายกับอมยิ้มทิพย์ครั้งแรกเลยก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเราก็ติดตามเพจแล้วก็ช่องของอมยิ้มอยู่แล้วคือเราก็คิดว่าอยากมีโอกาสได้มาลองร่วมทีมของอมยิ้มอีกครั้งแล้วก็ได้มาร่วมจริงๆค่ะก็รู้สึกดีใจมากค่ะเป็นเกียรติค่ะปลื้มมากจะบอกว่าปลื้มมากเพราะว่าติดตามน้องมาแบบว่าสักพักใหญ่ๆแล้วชอบหมุดน้องมากน้องแบบว่าออกกำลังกายเป็นประจำเลยใช่ไหมใช่ค่ะช่วงนี้ก็จะออกหนักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ด้วยที่ว่าเราก็อยากให้หุ่นเฟิร์มกระชับเพราะว่าเราจะได้มั่นใจในการถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็เราเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะใช่อยากแบบให้สุขภาพดีด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะบอกเลยว่าหุ่นดีหุ่นสวยมากปื้มมากถ่ายรูปออกมาคือแบบสวยสุดเลยอ่ะวันนี้เราถ่ายกันทั้งหมด3เซตด้วยกันน้องชอบเซตไหนมากที่สุดชอบชุดนี้ค่ะทำไมพอรู้สึกมันแบบเซ็กซี่มากใช่ค่ะมันเป็นแบบเราสามารถเรียกฟีลลิ่งของตัวเองออกมาได้สื่ออารมณ์ออกมาได้ในกับชุดนี้ค่ะรู้สึกเป็น รู้สึกอย่างนี้นะคะก็เลยชอบเป็นพิเศษชุดนี้ด้วยความที่บอกว่าเป็นลูกไม้ด้วยแล้วก็สีฟ้าพอขับกับผิวมากพอร้องใส่แล้วแบบว่าดูแบบสวยชุดก็ดูเด่นน้องก็ดูเด่นมากเช่นกันสวยมากขอบคุณค่ะตอนนี้ค่ะแบมทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้ก็ทำหลักๆเลยนะคะก็จะเป็นพิตตี้อยู่ตามบูธต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถเจอแบมได้แล้วก็จะมีถ่ายแบบถ่ายแบบเซ็กซี่ถ่ายแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็ไปเจอน้องที่ไหนก็ทักทายได้เลยตัวจริงคือน่ารักมากเลยนะบอกเลยถ้าใครที่พลาดทริปน้ำมันทริปเนี่ยนะคะก็รอทริปต่อไปได้เลยแล้วเราก็ยังมีทริปสาวๆสวยๆอีกเยอะมากเลยนะคะกดเข้าไปดูในงานกิจกรรมได้เลยนะคะเราก็จะมีทริปน้องๆหลายทริปมากเลยนะคะสนใจก็มาถ่ายรูปกับพวกเราได้เลยนะยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กด Subscribe ในช่องของเราด้วยนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย Ella puso un casting para los que valoran. Si no es seguro cuando se enamora. Porque la cagó una vez, pero no otra vez. Ser otra maestres ella quiere. Ella puso un casting para los que valoran. Si no es seguro cuando se enamora. Porque la cagó una vez, pero no otra vez. Ser otra maestres ella quiere. Yeah, ya no es la misma muchacha. No, no. Si va a Cupido y se agacha. Si quiero amor pero ya no más castigo.